ทีนี้มาดูเรื่องราวข่าวสารบ้านเราเนี่ยนะครับเริ่มต้นกันก็ดูเหมือนจะเป็นธรรมเนียมของเรานะเอาเรื่องดีๆก่อนเรื่องดีๆที่ฟังแล้วโอ้ดูแล้วก็สบายใจปราบปลื้มใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องที่เป็นความประทับใจที่เกี่ยวข้องกับประสบนิกรตัวน้อยๆตรงนี้เราเคยนำเสนอไปแล้วคุณนันทิยาจำได้ไหมที่มีน้องนักเรียนชั้นป .1 คนหนึ่งเนี่ยนะครับไปเข้าเฝ้ารอเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนี่ยนะครับแล้วเขาก็เตรียมจดหมายเขียนถึงในหลวงเอาพูดแบบนี้เลยเขาก็วันนี้จะได้ยื่นจดหมายนะให้ในหลวงท่านหรือเปล่านะอะไรเงี้ยเขาก็คุยกับแม่เขาก็เล่าให้ฟังใช่ค่ะแล้วก็เป็นจดหมายที่น่ารักมากเลยนะคะเอาย้อนไปดูจดหมายฉบับนี้หน่อยก็แล้วกันค่ะเป็นจดหมายที่เราเคยมานำเสนอแล้วนะคะจดหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นจดหมายที่เด็กหญิงกัญญนัทลีแอลค่ะเป็นนักเรียนชั้นป .1 โรงเรียนราชวินิตนะคะได้เขียนจดหมายถึงในหลวงค่ะโดยในจดหมายฉบับนี้เนี่ยนะคะบอกว่าหนูให้ในหลวงค่ะในหลวงอย่าท้อนะคะหนูเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณที่ให้ที่ดินกับโรงเรียนของหนูรักในหลวงนะคะแล้วก็ลงชื่อเด็กหญิงกัญญนัทแล้วก็จดหมายฉบับนี้เนี่ยก็ถูกแชร์ต่อกันไปในโลกโซเชียลโดยที่หนูน้อยกับคุณแม่เนี่ยก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าจดหมายฉบับนี้เนี่ยจะไปถึงพระหัตถ์ของในหลวงหรือเปล่าครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับทางคุณแม่ของน้องกัญญานัทเนี่ยนะครับก็ได้โพสต์ข้อความซึ่งเป็นการยืนยันว่าจดหมายของเด็กน้อยคนนี้เนี่ยนะครับได้ถึงพระหัตถ์ของพระองค์ท่านแล้วก็มีการตอบกลับมาด้วยใช่ค่ะผู้ใช้ผู้ใช้ Facebook คุณแม่เขานั่นแหละนะครับชื่ออะเซาะหมัดนะครับได้โพสต์ข้อความและรูปภาพจากจดหมายจากกองกิจการในพระองค์ 904 สำนักงานราชเลขานุการในพระองค์พระที่นั่งอัมพรสถานได้ส่งจดหมายมาถึงหนูน้อยรายนี้นะครับเพื่อส่งขอบใจในความปรารถนาดีและส่งกำลังใจมาให้และขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนและการทำงานต่อไปในอนาคตนะครับโดยคุณแม่เนี่ยได้โพสต์ข้อความบอกว่าจดหมายตอบกลับจากพระราชาทำให้มะดีใจจนน้ำตารินมะนี่ก็นี่คือเป็นครอบครัวพี่น้องชาวไทยมุสลิมมะคือแม่เนี่ยนะฮะมะดีใจจนน้ำตารินในที่สุดในหลวงก็ได้อ่านจดหมายน้อยของหนูและยังส่งให้สำนักราชเลขานุการในพระองค์เชิญพระราชกระแสขอบใจส่งกำลังใจและส่งคำอวยพรมายังน้องกัญญานัทให้ประสบความสำเร็จในการเรียนและการทำงานในอนาคตมะดีใจกับหนูเป็นที่สุดนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อน้องกัญญานัทเป็นความปราบปลื้มปิติต่อครอบครัวของเราอย่างหาที่สุดไม่ได้สิ่งนี้จะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของน้องและครอบครัวของเราไปชั่วชีวิตขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้น้องช่วยกันแชร์โพสต์ของน้องขอบพระคุณโรงเรียนอนุบาลสายทิพย์พัฒนาการโรงเรียนราชวินิตที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการอบรมสั่งสอนน้องเราจะขอยึดมั่นทางความดีและจะเลี้ยงน้องให้เติบโตเป็นคนดีมีคุณค่าต่อสังคมให้มีความกตัญญูรู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้สมกับที่พระองค์ท่านทรงมีพระเมตตากับน้องขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานข้าพระพุทธเจ้านางสาวสุภาพรซอมัดนี่ก็เป็นการบรรยายอย่างละเอียดนะครับถึงข้อความในจดหมายตอบกลับจากพระราชานะครับแล้วก็เป็นความรู้สึกที่เขาได้เขียนบอกเล่ามานะเป็นเราก็ต้องปรับปลื้มนะเนาะคือน้องเป็นประสบนิกรตัวน้อยๆอะค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าจดหมายฉบับนี้เนี่ยจะไปถึงพระหัตถ์ของพระองค์ท่านด้วยแล้วก็ได้ทรงมีจดหมายตอบกลับมาด้วยน่าจะเป็นความปราบปลื้มแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องและครอบครัวเป็นอย่างยิ่งเลยน้องเรียนโรงเรียนราชวินิตโรงเรียนราชวินิตคือ1สถานศึกษาที่ได้รับพระราชทานที่ดินจากในหลวงนะครับที่ก็เป็นข่าวไปที่ทราบแล้วเรื่องจดหมายเนี่ยผมนึกถึงน้องผู้หญิงจากจังหวัดระยองคุณอนุญาตจำได้ไหมที่เขาก็ไปเฝ้ารับเสด็จถึงที่นครปฐมวันที่ในหลวงไปเปิดอาคารของศาลที่นครปฐมแล้วก็น้องเขาก็แสดงตัวต่อหน้าพระพักตร์ว่าหนูคือคนที่ส่งจดหมายให้พระองค์ท่านแล้วพระองค์ท่านตอบบอกว่าจำได้อ่านด้วยแล้วเก็บไว้ที่หัวนอนข้างๆเตียงเนี่ยนะไม่เชื่อเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดูจำได้โอ้นี่ประทับใจตรงที่พระองค์บอกว่าไม่เชื่อเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูคือท่านจะไม่ตอบอะไรก็ได้แต่ท่านกลัวว่าน้องเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าพระองค์อ่านจดหมายน้องเขาจริงๆบอกเดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งมาให้ดูนะโอ้โหนี่นะก็เป็นเรื่องที่แสดงเห็นถึงความใกล้ชิด
นะ ใช่ ที่ ค่ะ พระองค์มีให้กับประชาชน แล้วแสดงถึงความใส่พระทัยของในหลวงนะคะ ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นประสบนิกรคนเล็กคนน้อยเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าพระองค์ท่านก็ทรงให้ความสำคัญ ครับ อย่างมากเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ